สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูแกงคั่วมะระหมูนะคะมีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วก็รสชาติอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากอีกด้วยเราไปดูกันเลยค่ะว่าส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้างค่ะส่วนผสมของเมนูแกงคั่วมะระหมูนะคะก็จะมีมะระค่ะเอาไปลวกในน้ำเกลือนะคะแค่พอเคี่ยวๆแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะเนื้อหมูหั่นเป็นชิ้นค่ะหัวกะทิหางกะทิค่ะพริกแกงคั่วน้ำปลาน้ำตาลปี๊บและเกลือป่นค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูแกงคั่วมะระนะคะใส่หมูกันค่ะเริ่มจากเอากระทะนะคะตั้งบนเตาแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะเราจะใส่แค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะแล้วเราก็รอให้มันเดือดแตกมันนะคะพอเริ่มเดือดค่ะก็ใส่เป็นพริกแกงคั่วลงไปนะคะก็คนจนพริกแกงแตกตัวค่ะในระหว่างที่ผัดนะคะถ้าเกิดว่ามันแห้งไปนะคะก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะพอพริกแกงกับกะทินะคะเริ่มแตกมันค่ะก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะนี่ใส่หัวกะทิที่เหลืออยู่ลงไปนะคะผัดจนหมูสุกเลยค่ะพอหมูสุกแล้วนะคะก็ใส่หางกะทิลงไปค่ะแล้วก็รอให้เดือดนะคะพอกะทิเดือดแล้วนะคะก็ใส่มะระที่เราลวกเอาไว้ลงไปค่ะถ้าใครไม่ชอบมะระที่ขมมากๆนะคะก็เอาไปต้มกับน้ำเกลือนะคะก็จะช่วยลดความขมได้เสร็จแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะจะไม่ต้องเยอะมากแค่ตัดความเค็มนะคะน้ำปลาค่ะแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะก่อนที่จะใส่เกลือนะคะก็ลองดูก่อนว่าพริกแกงเรามันเค็มหรือเปล่าเดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักครั้งหนึ่งค่ะตอนนี้นะคะตัวกะทินะคะก็เดือดได้ที่แล้วค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงคั่วมะระใส่หมูนะคะเป็นเมนูที่ได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆสักจานนะคะรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมในทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนสวัสดีค่ะ